ค่ะอยู่ตรงฝากระติกป่าสวัสดีค่ะเป็นร้านขนมจีนซินเวอร์นะคะทางร้านของเรานะคะมีทั้งหมด4น้ำยานะคะจะเป็นแกงเขียวหวานไก่นะคะน้ำยากะทิน้ำยาป่าแล้วก็น้ำพริกนะคะขั้นตอนในการทำตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะคะเราตื่นตั้งแต่ตี 4:30นะคะก็จะทำการซื้อของที่ตลาดสดก่อนนะคะแล้วก็กลับมาทำเครื่องที่บ้านนะคะเตรียมของหั่นผักนะคะแล้วก็ทำน้ำยาป่าทำน้ำยากะทินะคะปั่นน้ำยาเสร็จแล้วนะคะเราก็จะต้องออกมาตั้งร้านนะคะประมาณ10:30ค่ะแล้วเราก็ได้มาทำแกงเขียวหวานที่ร้านนะคะอันนี้ร้านเรานะคะเปิดตั้งแต่วันอังคารถึงวันอาทิตย์นะคะเปิดช่วงเวลา10:30ถึง19:30ค่ะหยุดทุกวันจันทร์นะคะฝากร้านด้วยนะคะร้านของเราสามารถสั่งผ่าน Delivery ได้ผ่านแอป Line Man นะคะ Grab Food แล้วก็ Shopee Robin Food ค่ะขอบคุณค่ะที่ชอบมาร้านแล้วก็พูดเองอะไรเงี้ยนี่จะเป็นลูกมะกรูดนะคะโรยในหม้อน้ำพริกนะคะจะทำให้น่าทานมากยิ่งขึ้นนะคะขอขาไก่หน่อยดิขายจานละเท่าไหร่คะเนี่ยถ้าเป็นน้ำยาป่าน้ำยากะทิน้ำพริกจานละ40 บาทค่ะแล้วก็ถ้าเป็นแกงเขียวหวานไก่ใส่จานละ45ค่ะใช่อันนี้พอพริกแกงเริ่มเดือดนะคะเราก็จะใส่ขาไก่ไปค่ะตุ๋นขาไก่ให้เปื่อยนะคะอันนี้เราจะใส่ใบมะกรูดฉีกนะคะเพื่อเพิ่มความหอมนะคะแล้วก็ดับกลิ่นคาวของขาไก่ด้วยค่ะอันนี้จะเป็นเนื้อไก่นะคะช่วงน่องสะโพกสับค่ะก็จะต้องเคี่ยวเนื้อไก่ไปเรื่อยๆจนกว่าเนื้อไก่จะสุกนะคะเราถึงจะเริ่มทำการปรุงนะคะระหว่างนี้เราจะมีการเติมกะทิเรื่อยๆนะคะแต่เดี๋ยวเราจะต้องผัดไก่ให้แตกมันไปกับหัวกะทิหางกะทิก่อนนะคะคู่หนึ่งอะค่ะเราก็สามารถเติมกะทิได้เลยพริกแกงก็โขลกเองพริกแกงซื้อค่ะแต่จะเป็นร้านประจำอะค่ะคือพริกแกงเขาจะหอมเครื่องแกงมากใช่ได้กลิ่นหอมมากๆอันนี้นะคะเมื่อไก่เริ่มแตกมันแล้วนะคะก็ใส่อันนี้หัวอันนี้ยังไม่ใช่หัวค่ะเดี๋ยวหัวเราจะใส่ตอนปิดท้ายค่ะเพื่อไม่ให้มันแตกมันเยอะมากอะค่ะเพราะว่าถ้าเวลาแตกมันเนี่ยจากที่หัวกะทิใส่ไปมันจะเหมือนกับว่าน้ำแกงมันจะใสไปเลยเพราะว่าหัวมันแตกมันไปหมดแล้วอันนี้คือน้ำตาลปี๊บนะคะนะคะก็เป็นผงชูรสค่ะอันนี้เราไม่ได้ใส่เยอะมากนะคะใส่แค่ห่อละ10 บาทห่อเล็กอันนี้จะเป็นเลือดไก่นะคะพอแกงเริ่มเดือดนะคะเราก็จะใส่เลือดไก่ไปค่ะที่ทำให้มะเขือไม่ดำเลยคือตอนหั่นมะเขือเราต้องใส่เกลือนะคะแช่ลงไปด้วยค่ะมะเขือไม่ดำเพราะว่าเป็นตอนสั่งนี่คือใส่เกลือหนึ่งเลยก็คือตอนหั่นปกติจัดไว้เพราะว่าอันนี้ลูกค้าไลน์มาสั่งออเดอร์ขนมจีนนี่ขายวันกิโลค่ะ
ประมาณ 30-40 โลค่ะ แล้วแต่ว่าวันไหนขายดีหรือว่าเงียบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ รับยาป่า แต่ถั่วเฉลี่ยแล้วก็คือจะประมาณ 35 โล เดี๋ยวใส่ผักด้านหน้าได้สังเกตได้ว่ามะเขือใกล้จะสุกแล้วนะคะ แต่เราจะปิดไฟช่วงที่มะเขือยังไม่สุก 100% นะคะ เพราะว่าหม้อแกงมันจะร้อนอยู่แล้วน้ำมันจะระอุทำให้มะเขือสุกไปเองค่ะ ถ้าเราจะปิดไฟตอนมะเขือสุกพอดี 100% เนี่ยทำให้มะเขือมันจะเละเกินไปอีกใช่เราต้องเผื่อนิดนึง แต่ส่งรุ่งเดือดรอบสุดท้ายใส่ใบโหระพา ค่ะ โหระพานี่โหระพา ปิดไฟได้เลยค่ะ อันนี้ก็คือเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวหนูจะต้องดูห้องแอร์ร้อนไม่มากค่ะอันนี้นะคะจะเป็นน้ำพริกนะคะ จะใส่ถั่วนะคะกับเนื้อไก่ค่ะปั่นไปกับกะทินะคะการปรุงหลักๆ ก็จะมีใช้น้ำตาลปี๊บกับน้ำมะขามเปียกแล้วก็กะทิค่ะทุกอย่างในเมนูที่ร้านนะคะจะใช้รสดีไก่ค่ะ อิสลามทานได้ทุกเมนูค่ะ ส่วนอันนี้จะเป็นน้ำยาป่าใช้ปลาช่อนทำนะคะ ลูกชิ้นก็จะเป็นลูกชิ้นปลาค่ะ ส่วนขาไก่ก็จะเป็นตุ๋นนะคะ แล้วก็เลือดไก่ค่ะ ส่วนอันนี้เป็นน้ำยากะทิใช้เนื้อปลาช่อนทำเหมือนกันนะคะ เป็นลูกชิ้นปลาค่ะ แล้วก็อันนี้จะเป็นเขียวหวานไก่ เนื้อไก่จะใช้เป็นเนื้อติดกระดูกช่วงสะโพกนะคะ แล้วก็มีเลือดมีขาไก่ค่ะ